วิธี Copy Channel บน S21 ภายใน 60 วินาที วิธี Copy Channel ใน S21 ไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถจะ Copy ทุกอย่างจาก Channel ที่เราเซตอัพไว้ไปในอีก Channel อื่นๆได้ โดยคลิกเดี่ยว เข้าไปที่ Set up Channel เราสามารถจะ Copy Line Input จะ Copy Equalizer ก็ยังได้โอเค Copy Output Copy Gain ก็ได้เราสามารถจะ Copy Gain ก็ได้นะครับเพียงกดที่ไอคอน Copy Channel ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ที่ตรงนี้ กด Copy จะมี number ของ Channel ขึ้นมาให้เลือก Channel ที่เราต้องการจะ Copy กดโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมาเหมือนกันหมดแล้ว Channel ต่อไปแค่นี้เอง